เรียบง่ายแต่โดดเด่นน้อยแต่คลาสสิกกับ4ชุดเจ้าสาวมินิมอลซีรีส์และก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานด้วยนะคะชุดแรก Dancing in the Rain ชุดแต่งงานทรงชีทดีไซน์แบบเกาะอกตัดเย็บตัวชุดด้วยเทคนิคพิเศษซีเคร็ตเฉพาะของห้องเสื้อดิฟเลิฟที่ช่วยเสกให้เอวสับคอดไม่ว่าเจ้าสาวผู้สวมใส่จะมีรูปร่างแบบไหนแต่เลเยอร์ลัฟเฟอร์ช่วงอกปักโปรยปลายกระจายฝีเข็มด้วยปล้องสีเงินอีกดีเทลคลายแม็กของชุดนี้คือเครปด้านหลังของชุดและเส้นคริสตัลชวาลอฟกี้ระยิบระยับนับพันเม็ดเปรียบเสมือนสายฝนแห่งความปลื้มปิติเป็นชุดที่มินิมอลแต่ให้ความรู้สึกที่อิมแพคกับเจ้าสาวผู้สวมใส่ชุดที่2 Aphrodite ชุดแต่งงานเข้ารูปชุดนี้อินสไปจากเทพแห่งความรักช่วงด้านบนเป็นแบบคอกลมด้านหลังเว้าลึกเผยผิวออร่าของเจ้าสาวมีดีเทลผ้าซีทรูปักมุกเม็ดเล็กเป็นลายก้านองุ่นช่วงกระโปรงใช้เทคนิคการต่อชิ้นผ้าซาตินซิลสร้างตัวทรงองค์เอวเสริมสรีระสง่างามดุจเทพกรีกจึงได้ชื่อชุดนี้ว่า Aphrodite ชุดที่3 Beautiful in White ชุดแต่งงานทรงเอไลน์ดีไซน์แบบแผนกุดคอวีใช้ผ้าดัชเชสซิลเนื้อดีที่สุดตัดเย็บด้วยเทคนิคพิเศษด้วยเทคนิคการใช้ Triangle Shape ประกอบทีละส่วนสร้างเส้นสายนำสายตาเหมาะกับเจ้าสาวทุกรูปร่างเพิ่มพาวเวลสักชิ้นช่วยให้ความเรียบของชุดนี้ดูมีอะไรน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ที่แท้ทรูเหมาะกับเจ้าสาวที่ต้องการความเป็นไทม์เลสสุดๆชุดที่4 Lily of the Valley ชุดแต่งงานทรงบอร์กาวช่วงบนตัดเย็บด้วยผ้าทุเลมูลาดเรียงร้อยลูกไม้สรรสร้างขึ้นเป็นลายดอกลิลลี่แห่งหุบเขาดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขปักประดับด้วยมุกและคริสตัลสร้างประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงไฟด้านหลังแต่งกระดุมมุกยาวตลอดตัวช่วงกระโปรงชุดนี้ตัดเย็บด้วยผ้าวาเลนติโนเนื้อดีที่สุดนับ10เมตรจับจีบรูดช่วงเอวทำให้เจ้าสาวผู้สวมใส่ดูมีเอวคอดแบบสับแบบที่หวานซ่อนเปรี้ยวในชุดเดียวกัน